เข้าฤดูหนาวเต็มที่แล้วค่ะจีบจะเพิ่มฟ้าทลายโจรนะคะวันนี้จีบใส่ผงขมิ้นชันเข้าไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มสีไข่ไก่ให้เรานะคะตอนนี้สีไข่ของจีบนะคะไม่ค่อยสวยค่ะทุกคนจีบอยากให้สีแดงส้มมากกว่านี้นะคะจีบก็เลยจะลองเพิ่มขมิ้นชันตามที่พี่ๆเขาบอกมานะคะก็เป็นวิธีเพิ่มสีไข่ไก่นะคะแบบธรรมชาติเลยค่ะ